ติกรรมติดหวานของลูกน้อยคงทำให้คุณแม่หลายบ้านกังวลไม่น้อยใช่ไหมคะ การเลี่ยงพฤติกรรมติดหวานของหนูน้อยทำได้โดยการเลือกอาหารเสริมที่มีรสหวานตามธรรมชาติวันนี้ Mom's Cooking มีเมนูมันเทศต้มนมที่อุดมด้วยคาร์โบไฮเดรตมาฝากกันค่ะนำมันเทศไปนึ่งให้สุกนำใส่เครื่องปั่นตามด้วยนมแม่หรือนมผสมที่ลูกทานน้ำต้มสุกปั่นจนละเอียดเสร็จแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมป้อนหนูนอนได้แล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ